ริปไปกับพี่เปเล่นะครับกับยูนิคอร์นมาโดนปั่นกับพี่เปเล่ครับกับรถยูนิคอร์นพี่โคตรไหลเลยความเร็ว30ไม่แทบไม่ต้องใช้แรงเลยดูความเร็ว30แม่งไม่ใช้แรงเลยอ่ะโคตรไหลเทียบกับรถผมกี่วัตต์นะ100 กว่าวัตต์เองไม่ยังซนเทาอยู่เลยถ้ามันลอยแล้วมันจะแต่จริงๆอ่ะอย่างช่วง30มันยังไม่ค่อยไหลดีนะครับถ้ามันก็38 40อ่ะตรงนี้ทางมันจะทำทางหน่อยเดี๋ยวลงฝั่งเ
ความเร็ว35โซนเท่าอ่ะถึงไหนอ่ะสบายพี่200 วัตต์210 วัตต์
พี่กิโลอ่ะฮะ 3 โล โอเคมองไม่เห็นไหนพี่พี่นำเลย ปากขึ้นเลย ฮะ ถอดเส้นนี่แหละขึ้น พี่สะพายนะใช่ปะโอเคโอ้ย
เ
นะนำเลย
แล้วคุ้นๆแล้วเรื่องไหนพี่ไกลพี่ไหลดีมากเลยพี่คนไหล เหยียบหน่อยเหยียบรอบขาแล้ว85 88 มาแล้ว 90เนี่ยแล้วเบี่ยงล้อถ้าหมุนเร็วมากก็ไม่เบี่ยงนะล้อบดเร็วกว่าเอาไปประมาณสัก4-5 บวกอ่ะ ครับ แค่นี้แหละพี่ซ้อมอ่ะแต่ที่ทางมันไม่ดีมันไม่ได้ขี่เท่าไหร่ ได้ทำกราวเวลเฉยเลย ได้ทำกราวเวลเฉยเลย ไงรู้ยังว่าไส้มีกี่ขวดเพี้ยนหมดเลย เฮ้ยแต่นุ่มอยู่พี่ โอ้โหยังแข็งกว่าขี่คันนี้นี่ คันนั้นน่าจะแข็งกว่าเยอะคันนั้นอลูใช่ป่ะพี่ อันนี้คาร์บอนนะ อันนี้คาร์บอนเหรอ อันนี้คาร์บอนต้น500นี่อยู่เวนต้องถ่ายรูปคู่กับยูนิคอร์นหน่อยพี่ ไปก่อน โหนี่ก็27 28 โลเทียร์เซอร์38